เห็นตัวแค่นี้ลมแรงนะคะ ยืนรอรถเมล์รถไฟฟ้าเดินไปซื้อข้าวกลางวันแล้วก็พกใส่กระเป๋าไปด้วยค่ะ พัดลมจิ๋วหลิวน่ารักมากอันเท่าฝ่ามือใส่กระเป๋ากางเกงไปได้เลยเหมาะสำหรับวันที่เราออกไปข้างนอกแล้วเราไม่ได้อยากแบกของเยอะนะคะแต่มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบร้อนช่วงหนึ่งไม่มีแอร์อะไรแบบเนี้ยเธอก็พกไปด้วยอันนี้ใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋าเล็กๆของคุณผู้หญิงไปได้เลยเขามีสายคล้องมือให้นะคะหรือใครจะเอาตรงเนี้ยไปคล้องกับสายคล้องคอก็ได้นะก็จะพกพาสะดวกมากแบบนี้มีหลายสีให้เลือกนะคะใครเห็นราคาไม่เกิน100รีบจิ้มเลยค่ะ